สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโอแมนคนดีคนเดิมนะครับหลังจากห่างหายในการลงคลิปยูทูบไปนานนะครับเพราะว่าหลังๆนี้ก็ไปเน้นใน TikTok นะครับสำหรับคลิปของวันนี้มาพิเศษหน่อยนะครับคือผมจะมาวิเคราะห์สนามนะครับแนะนำในแต่ละโค้งในขั้นพื้นฐานนะครับเบสิกพื้นฐานเลยนะครับเป็น Track Analysis นะครับว่าแต่ละโค้งควรใช้เกียร์อะไรอ่าใช้พื้นที่สนามตรงไหนเคิร์ฟตรงนี้เหยียบได้ไหมที่เรียกว่าซอสเซฟเคิร์ฟอะครับที่เหยียบแล้วมันจะลื่นนะครับตรงนี้เหยียบได้ไหมตรงนี้เหยียบไม่ได้เบรกกิ้งพอยต์อยู่ตรงไหนนะครับผมจะมาแนะนำทั้งหมดในวันนี้ในขั้นของเบสิกพื้นฐานเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็มาเริ่มกับสนามแรกนะครับคือสนามกาตาร์นะครับโลซานกาตาร์นะครับมาครับสำหรับโค้งแรกนะครับเราท็อปสปีดมาเต็มที่เลยนะครับ280กว่าได้นะครับเบรกกิ้งพอยท์ที่ผมแนะนำเลยนะครับเป็นประมาณตรงนี้ครับนี่นะครับประมาณตรงนี้เลยนะครับเกือบถึง100 เมตรนะครับเอ่อเกียร์3นะครับแล้วก็โค้งยาวนะครับ2นะครับ พอถึงเบรกกิ้งพอยต์50 เมตรตรงนี้นะครับขีดตรงนี้คือเบรกกิ้งพอยต์ที่ทางสนามเขาทำไว้นะครับน่าจะประมาณ50 เมตรได้ก่อนเข้าโค้งครับเราก็จะใช้เกียร์3ในการไหลเข้าโค้งก่อนนะครับตรงนี้พอถึงกลางโค้งแล้วถ้าผู้ที่ไม่มั่นใจนะครับสามารถลดลงเหลือเกียร์2ได้นะครับจะเราจะได้อุ่นใจกว่านะครับออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ เรามาถึงได้ตรงนี้เลยครับเพราะแท็บมันกว้างมากครับเป็นเลเยอร์แบบ F1 นะมาถึงตรงนี้นะครับ3นะครับแล้วก็4 5ได้เลยครับตรงนี้เราเหยียบได้นะครับแตะนิดนึงกลับเข้ามานะครับแล้วก็เบี่ยงนิดนึงนะครับแล้วก็เหลือเกียร์3ปล่อยไหลมานะครับตรงโค้งนี้นะครับโค้งที่เป็นตัว U ตรงนี้นะครับให้เราใช้พื้นที่สนามให้คุ้มนะครับมาเกียร์3มาตรงนี้ค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไว้นะครับ จะปล่อยก็ได้แต่ว่าความเร็วก็จะตกนะครับค่อยๆแบบแตะๆไว้นิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเห็นหลอดเขียวไหมครับประมาณนี้นะครับแตะไว้ในพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เหยียบได้นะครับตรงนี้เหยียบเซิร์ฟตรงนี้ได้นะครับนิดนึงครับแล้วจะมีรอยอยู่นะครับรอยดำๆซึ่งแน่นอนว่าเราเหยียบได้นะครับแต่ก็อย่าไปเต็มที่กับมันนะครับมันจะทำให้เราไฮไซด์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับยังคงอยู่ที่เกียร์3นะครับในโค้งที่5นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งนะครับเซิร์ฟในด้านนี้นะครับคุณจะหัวฟาดพื้นได้เลยนะครับก็มาต่อที่เกียร์4นะครับระหว่างกลางนี้ครับเลยเส้นนี้ไปนะครับจะเริ่มเข้าเกียร์4แล้วครับผมเซิร์ฟตรงนี้แล้วก็เหยียบได้เหมือนกันนะครับพอมาถึงเกียร์4แล้วก็จะเบรกกิ้งพอยต์ตรงนี้ครับ50 เมตรอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้ครับแตะเบรกไว้เลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับเกียร์2นะครับก็ออกไปครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราเหยียบได้ครับให้ดูนะครับนี่ครับตรงนี้เราเหยียบได้นะครับเต็มที่กับมันเลยนะครับเราสามารถใช้พื้นที่สนามเนี่ยให้รถเราตั้งตรงนะครับแล้วก็บิดคันเร่งออกไปนะครับรถตั้งตรงแล้วบิดคันเร่งดีที่สุดนะครับแล้วก็จะตรงมาตรงนี้นะครับ braking point ที่เดิมครับคือระหว่างกลางตรงนั้นนะครับเดี๋ยวกลับไปให้ดูกลับไปดูให้นะครับเวลาผมเข้าโค้งนี้นะครับผมจะเบรกประมาณตรงนี้นะครับก่อนถึง50 เมตรนิดนึงนะครับแล้วก็ลดเหลือเกียร์2นะครับแล้วก็ค่อยๆแตะคันเร่งนะครับปล่อยไหลมานิดนึงนะครับออกปุ๊บเข้าเกียร์3นะครับ4พอแล้วครับแล้วก็แตะเบรกเหลือเกียร์3ครับแล้วก็ปล่อยไหลครับ
ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับมันจะอันตรายมากในการใช้เบรกนะครับเนื่องจากถ้าเราสังเกตดูมันจะเป็นเนินลงไปนะครับตรงนี้มันจะเป็นเนินขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเนินลงเพื่อเข้าโค้งถัดไปครับซึ่งถ้าเราใช้เบรกมากเกินไปเนี่ยหน้าจูบพื้นเลยนะครับไม่ก็สะบัดสั่นๆเป็นเจ้าเข้านะครับ นี่ต่อมาถึงเกียร์สามแล้วก็ต่อเนื่องมานะครับตรงนี้ซึ่งระวังบานนะครับบานง่ายมากนะครับสำหรับตรงนี้ตามมาปุ๊บแตะเบรกหลังนิดนึงนิดเดียวนะครับแตะเบรกหน้านิดนึงเบรกหลังนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อมาลดเหลือเกียร์สองนะครับค่อยๆไปนะครับนี่ก็จะไม่มีอะไรนะครับเป็นโค้งยาวไปนะครับแนะนำถึงเกียร์ห้านะครับเพื่อรถที่ได้มีกำลังอยู่แล้วก็แตะตรงนี้นิดนึงครับเหลือเกียร์สี่แตะเบรกนะครับ แล้วก็ยาวไปนะครับไปเรื่อยๆครับแตะเคิร์ฟนอกได้นิดนึงนะครับยาวไปเรื่อยๆครับตรงนี้จะมีโอกาสบานนะครับซึ่งถ้าเราบานออกไปนี่เราจะเหยียบเคิร์ฟแท็กลิมิตด้านนอกนี้ได้นะครับสีขาวเขียวเนี่ยครับแต่ตรงนี้เราเหยียบได้นิดเดียวนะครับอย่าเยอะเหมือนผมนะครับนี่เห็นไหมครับรถจะมีอาการทันทีนะครับซึ่งความเร็วจะตกแล้วก็มันจะมีผลในโค้งหน้านะครับที่เราจะถึงนะครับ เดี๋ยวได้นิดนึงครับครับแล้วก็ปล่อยมาลดเหลือเกียร์สามครับจะพุ่งลงไปข้างล่างนี้นะครับทำให้ดูนะครับนี่ครับมันจะไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับมันจะมีอาการนะครับสำหรับรถแต่ถ้าเราโชคดีก็จะไม่เป็นไรแบบนี้นะครับแต่ถ้ามาด้วยความเร็วสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับลดเหลือเกียร์สามครับใช้ Engine Brake ช่วยและเคิร์ฟตรงนี้เราลงไปแตะได้นะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่านิดเดียวนะครับ ไม่ควรเกิน20%นะครับของเคิร์ฟสีแดงขาวนี้นะครับเพื่อจะลงไปได้นะครับประมาณนี้แล้วก็รีบขึ้นมาแล้วก็ต่อเกียร์4นะครับถึงตรงนี้นะครับแตะเบรกเหลือเกียร์3นะครับแล้วก็เข้าโค้งนี้ไปนะครับปล่อยไหลไปนิดนึงนะครับปล่อยยาวไปแล้วก็เคิร์ฟนอกนี้ก็เหยียบได้นะครับไปเหยียบมันนิดนึงครับแล้วก็เข้าเกียร์4ครับแล้วก็เบรกกิ้งพอยต์ครับ จริงๆตรงนี้เหยียบได้นะครับแต่ว่าไม่เหยียบดีกว่าเพราะว่ามันจะมีผลกับการที่เราเบรกนะครับเพราะว่ามันลื่นนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่สมดุลนะครับมันจะไม่ stable นะครับตอนเราเบรกนี่ครับนี่นะฮะเห็นไหมครับนั้นเราควรอยู่ห่างมันเนี่ยครับ3นะครับ2แล้วก็ปล่อยไหลครับจะอยู่ประมาณ100นิดๆนะครับ100 ถึง 110นะครับก็ท็อปสปีดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทวนเร็วๆกันอีกรอบนะครับ มาถึงตรงนี้เบรกกิ้งพอยต์นะครับเก็บโค้งในครับก็ไปต่อครับเกียร์สองเกียร์สามออกมานะครับแล้วก็สี่ห้านะครับผมอับได้นิดนึงตรงนี้แล้วก็เบรกครับก็ปล่อยสามให้มันไหลนะครับก็ต่อเนื่องไปนะครับตรงนี้จะเหลือแบบประมาณ120นะครับก็ต่อครับสี่นะครับแล้วก็เบรกพร้อมเบรกหลังนิดนึงนะครับแต่เบรกหลังนิดนึงเบรกเกียร์หนึ่งได้เกียร์สองได้นะครับแล้วก็ต่อเลยครับก็เบรกครับ เบรกนิดนึงครับเพื่อให้มันลงโค้งได้นะครับ3ครับ4ครับแล้วก็แตะเบรกนิดนึงครับเกียร์3ตรงนี้ก็เหยียบได้นะครับไปเลยครับ2ครับก็ปิดลายในไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเราอัดท็อปสปีดมาได้เราอาจจะโดนแซงได้นะครับเกียร์5แตะนิดนึงเกียร์4ครับแล้วก็ปล่อยไหลไปนะครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ
มันจะไม่ใช่ลักษณะโค้งเดิมแล้วถ้าดูในแมปนะครับถ้าเราดูในแมปของเรานะครับเห็นไหมครับโค้งมันจะมีการเปลี่ยนมุมแองเกิลนิดนึงนะครับซึ่งมันจะทำให้เราบานออกไปนะครับเบรกได้นิดนึงครับแล้วก็เหยียบได้นิดหน่อยครับแล้วก็3ครับนี่ครับตรงไปประมาณนี้นะครับก็เกียร์3ครับแต่เบรกหลังนิดนึงช่วยนิดนึงได้แล้วเบรกหลังก็มานี่ครับทำให้รถตรงที่สุดนะครับแล้วก็เบรกครับก็ท็อปสปีดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฮอตแลบกันต่อนะครับมาครับสำหรับฮอตแลบนะครับผมจะขับให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเท่าที่ผมทำได้ที่จะสมูทที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของผมทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ